ทีนี้ก็ค่อยทำผักผสมผสานทำทุกอย่าง เราอย่าไปทำอย่างเดียวถึงบอกค่อยๆไปทำการเกษตร อย่าว่าทำแล้วหวังรวยกูจะต้องรวยค่าทำตรงนี้ต้องรวยเลยอะไรเนี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นเราทำแบบองค์พ่อหลวงเราบอกเศรษฐกิจพอเพียงเหลือจากเรากินก็แจกจ่ายชาวบ้านบ้างเพื่อนฝูงบ้างเหลือก็ขายเนี่ยตรงนี้เราก็ทำตามพ่อหลวงเรามาอันนี้ก็เป็นแนว